นักร้องหนุ่มสแตมป์เปิดใจเหตุหายหน้าไปเกือบ2 ปี หลังภรรยาถูกคุกคามร่วม10 ปีจากคนที่ไม่เคยรู้จัก เจอพ่อคู่กรณีซึ่งเป็นนายพลขู่ยัดคดีการเมือง เป็นอีกหนึ่งศิลปินและนักแต่งเพลงอารมณ์ดี ที่หายหน้าหายตาไปพักใหญ่สำหรับสแตมป์ อภิวัตร เอื้อถาวรสุข จนเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาเจ้าตัวได้มาเล่นคอนเสิร์ต Wednesday Song ที่โรงละคร K-Bank สยามพิคเนต ช่วงหนึ่งเจ้าตัวออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่หายหน้าไปจากวงการดนตรี ผมขอเล่าเรื่องบางเรื่องนะครับ ซึ่งมันจะปกป้องชีวิตคนในครอบครัวผมได้ ถ้าผมเอามันออกมาสู่แสงสว่าง เพราะว่าภรรยาผมถูกโจมตีในที่มืดมานานเกินไปแล้ว ผมหายไปเพื่อฟ้องร้องคน2 คน ที่บุกรุกเข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอแบล็กเมย์ภรรยาผมหลังเวทีทั้งปี 2567เป็นฟ้องร้องเข้ามา มันเริ่มจากว่ามันมีคนหนึ่งครับ ที่สร้างสถานการณ์มันให้เกิดความเกลียดชังสร้างความเข้าใจผิดมากมายเกี่ยวกับภรรยาผมในวงการเพลงและนอกวงการเพลงทั้งที่เขาไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับภรรยาผมมาก่อนแล้วก็มีคนหลงเชื่อถึงขั้นมาโพสต์ด่าโจมตีบุกรุกเข้ามาหลังเวทีจนเราทำงานไม่ได้คนนี้โผล่หน้ามาให้ภรรยาผมรำคาญใจมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วที่ไม่รู้จักกันแต่เรื่องมันร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆในปี 2565ใน3 ปีก่อนที่มีตัวละครคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือแฟนของเขาซึ่งทำงานอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่งทำให้เขายิ้มป้ายห้อยคอที่จะสามารถบุกรุกเข้ามาหลังเวทีที่ไหนก็ได้ตามอำเภอใจในช่วงปี 2565ในขณะที่ผมเล่นดนตรีบนเวที2 คนนี้ก็จะแวะมาโชว์ผ่านหน้าภรรยาผมบางครั้งบางวันก็มาสร้างสถานการณ์มานั่งร้องไห้ใกล้ๆภรรยาผมโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเป็นการส่วนตัวซึ่งภรรยาผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่าน่าจะไม่ปลอดภัยนะแต่เธอก็ไม่อยากมีเรื่องไม่อยากให้ผมเป็นข่าวจะใช้วิธีการหลบเลี่ยงเอาภรรยาผมบอกผู้จัดงานว่าขอไม่รับงานร่วมกับวงดนตรีวงนี้ไปก่อนคิดว่าจะจบได้เลยไม่มีการปะทะกันจนในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 อีกเกือบปีต่อมาครับมีงานหนึ่งเป็นเฟสติวัลที่The Street รัชดามีเรื่องเกิดขึ้นครับเราทราบไม่กี่วันก่อนหน้าว่าเราต้องเล่นกับวงดนตรีวงนี้แล้วเราก็แคนเซิลไม่ทันละทำให้เราต้องเดินทางไปก็คิดว่าไม่น่าเป็นไรเมื่อไปถึงก็พบว่ามีคนมาดูต้นทางมีพยานรู้เห็นเป็นคนในวงเราบอกว่า2 คนนี้มาดักรอมานั่งรออยู่หน้าห้องพักศิลปินของพวกเราเป็นชั่วโมงแล้วเมื่อเราเดินทางไปถึงจำได้ว่าบุ้งเดินไปรับผมเพราะว่ารู้ว่าอันตรายแล้วผมกับบุ้งก็เดินเข้าไปกับภรรยาผม2 คนนี้ก็บุกปรีเข้ามาแล้วประชิดตัวภรรยาผมพูดจากล่าวหาเรื่องแล้วก็มีคนอัดคลิปวิดีโอไว้ผมไม่ทราบว่าจากทิศทางไหนบ้างแล้วหลังจากนั้นก็ไปบอกคนในวงการเพลงว่าบังเอิญเจอกับภรรยาผมหลังเวทีแล้วอยู่ๆภรรยาผมก็ไปคุกคามเขาโดยไม่มีสาเหตุคนที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ make sense ก็ติดต่อเรามาแต่ภรรยาผมก็ยังไม่เอาเรื่องไม่เอาความใช้วิธีเพิ่มแล้วกันขอใช้การหลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มใช้การลาดตระเวนก่อนมางาน1 ชั่วโมงไปลาดตระเวนก่อนมี2 คนนี้หรือเปล่าปรากฏว่าเจอบ้างที่งานแคทเอ็กซ์โปปี66ไปเจอมาไม่นานหลังจากนั้นครับ2 คนนี้ก็ลาออกจากวงดนตรีคนนั้นไปพวกเราก็ติดต่อไปยังหัวหน้าวงของวงดนตรีคนนั้นว่าขอโทษจริงที่ผ่านมาขอโทษจริงเราร่วมงานกันไม่ได้แต่เราไม่ได้มีอะไรกับคุณเลยนะแต่ว่า2 คนนั้นมาปั่นป่วนเราทำให้เราทำงานไม่ได้ตอนนี้เราทำงานกันได้แล้วเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตลอด
หัวหน้าวงคนนั้นก็เข้าใจเราอย่างดีแล้วก็ให้ข้อมูลมาสองว่านั้นเป็นใครมาจากไหนเราถามไปว่าเขาเป็นสไตลิสต์ของวงอย่างที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่าหัวหน้าวงบอกเปล่าเป็นแค่แฟนของทีมงานรู้จักกันแค่นั้นไม่เคยร่วมงานกันในตำแหน่งใดผมก็เคยทักไปหาบีเอ็มไปหาคนที่เคยโพสต์โซเชียลว่าคนคนนี้เป็นสไตลิสต์เขาก็ยังไม่ตอบผมถ้าได้ยินสิ่งนี้นะครับตอบผมมาด้วยว่าคุณเอาเรื่องนี้มาจากไหนผ่านไปไม่นานครับสองคนนี้ย้ายไปอยู่กับอีกวงดนตรีหนึ่งซึ่งอยู่มานานจนถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเขาอยากไปเราก็ใช้คอนดิชั่นโดยเป๊ะขอไปทำงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยนั่นไม่ใช่อะไรเพื่อจะไม่อยากปะทะจะไม่อยากมีเรื่องไม่อยากเป็นข่าวอย่างนั้นสิ้นก็คิดว่าจะจบได้แล้วผ่านมาถึง 21 ตุลาคม 2566 จำได้ดีที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีเดินเข้ามางานก็มีเนี่ยจำเลยคนนี้ยืนดักรออยู่ภรรยาผมก็พาผมเบี่ยงตัวไปสนามมันเป็นนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไปซ่อนตัวในห้องพักอีกฝั่งหนึ่งก่อนห้องพักศิลปินจนกระทั่งถึงเวลาสแตนบายโชว์ของเราแล้วผมก็ต้องออกไปไม่มีทางเลือกก็เปิดประตูไปเจอคนคนนี้ยืนรออยู่มองมาด้วยอาฆาตมาตราแล้วก็ชูมือถือขึ้นสูงพร้อมกันสุดท้ายก็เกิดการปะทะกันและเช่นเคยก็ไปบอกคนอื่นว่าบังเอิญเจอกันหลังเวทีแล้วภรรยาผมก็ไปคุกคามเขาโดยไม่มีเหตุผลแต่วันนั้นเนี่ยผมเริ่มเช็ควันนั้นเราไม่ได้ใช้กันเพราะว่าเราเช็คแล้วเช็คอีกว่างานนี้ไม่มีวงคนนั้นอยู่เราน่าจะไปเล่นได้ก็เลยชะล่าใจไม่ได้ไปไม่ได้เอาการไปปรากฏว่าลองเช็คดูเข้ามากับวงอะไรทำไมในรายชื่อวงมันไม่มีวงนี้แล้วเข้ามาได้ยังไงก็ขอผู้จัดงานไปเป็นเพื่อนดีๆของเราขอบคุณมากครับเขาส่งชื่อมาทุกชื่อรายชื่อทีมงานทุกตำแหน่งวงเกาหลีวงญี่ปุ่นวงไทยวงไต้หวันส่งให้หมดเช็คไม่มีชื่อสองคนนี้เราโทรไปถามซาวด์เจเนียร์ของวงที่เล่นก่อนหน้าเราคุณรู้จักคนนี้ไหมรู้แต่เขาไม่ได้มากับเราแปลว่าเขาไม่ได้บังเอิญเจอแน่นอนเขามาเพื่อดักรอเราดักรอใครนะฮะตัวอย่างผมถึงกระนั้นก็ยังไม่ออกความนะ7 วันต่อมา 28 ตุลาคม 2566 สองคนนี้ไปนั่งดักรอผู้บริหารเจ้าของค่ายเพลงค่ายใหญ่ที่สุดค่ายหนึ่งในตอนนี้ของประเทศเราไปนั่งดักรอที่โซฟาทั้งที่เขาไม่รู้จักกับเขามาก่อนเลยดักรอแล้วก็ไปร้องไห้ไปเล่าว่าไปงานเฟสติวัลต่างๆแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยถูกคุกคามโดยภรรยาผมท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นก็ได้ฟังแล้วก็รับฟังให้ความปรึกษาแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense ก็เลยติดต่อพวกเรามาฟังความข้างเราท่านได้ฟังเขารู้สึกว่าพวกเราเดือดร้อนว่ะในปีต่อมาท่านก็เสียสละเวลาแล้วก็เสี่ยงอะไรต่างๆในชีวิตท่านไปขึ้นศาลให้เราเป็นพยานว่าสองคนนี้มันทำลายชื่อเสียงภรรยาผมไม่อยากให้ผมทำงานต่อหรือเปล่าไม่ทราบเหตุการณ์ที่ทันได้โดนทำให้ผมตัดสินใจโทรหานักร้องนำของวงดนตรีวงนี้ที่เขาสังกัดอยู่เพื่อขอโทษเหมือนกันแบบวงที่แล้วเลยขอโทษจริงเราร่วมงานด้วยไม่ได้แจ้งตรงนี้เลยจากที่สองคนนั้นยังอยู่กับคุณเราทำงานไม่ได้จริงๆตลอดการสนทนาก็รู้สึกได้และแน่ใจได้ว่านักร้องนำท่านนี้อัดเสียงผมอยู่ตลอดนั่นแปลว่าสองคนนั้นเป็นหลักไปก่อนแล้วว่าภรรยาผมบุกไปคุกคามเขาและเขาเชื่อเลยแต่ภรรยาผมจะไปคุกคามเขาก่อนได้อย่างไรเมื่อทุกครั้งที่เกิดเหตุมันเกิดที่หน้าห้องพักศิลปินของผมภรรยาผมจะไปคุกคามเขาก่อนได้อย่างไรเมื่อทุกครั้งที่เกิดเหตุมันเกิดตอนเวลาสแตนบายที่ผมกำลังจะเดินขึ้นโชว์ภรรยาผมจะไปคุกคามเขาก่อนได้อย่างไรเมื่อทุกครั้งที่เกิดเหตุเราเช็คอย่างดีแล้วว่าไม่มีวงคุณภรรยาผมจะคุกคามเขาก่อนได้อย่างไรเมื่อเราไปไหนมาไหนตามต่างๆเราต้องใช้การสองคนแต่เขาเดินไปไหนก็ได้สบายจะเฉิดแต่สุดท้ายก็แล้วแต่ใครจะเชื่อแบบไหนในเมื่อมันไม่มีความปลอดภัยและไม่มีใครช่วยเราได้
เราจึงต้องไปช่วยบริในศาลเพราะไม่เช่นนั้นสองคนนี้จะได้วาดภาพว่าภรรยาผมเป็นอะไรก็ได้เลยมีหลักฐานมากมายที่คนในวงการเพลงส่งมาให้พวกเราพอเข้าไป DM ไปเล่าให้ทุกคนฟังเล่าให้คนอื่นฟังก็มีคนส่งมารู้สึกว่าไม่เมคเซนส์บอกว่าอีนี่มันเป็นอะไรอีบ้านี่มันเป็นอะไรพี่โรคประสาทกำเริบเหรอมีการแขวนโพสต์ภรรยาผมเป็นทำเป็นเบลอแล้วโรคประสาทกำเริบก็รู้สึกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเราให้ศาลในการไปอยู่ในโลกใบเดียวกันว่าคุณว่าภรรยาผมเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะการที่จะทำให้น้ำหนักคำพูดของใครสักคนเนี่ยมันหายได้ง่ายสุดคือบอกว่าไอ้คนเป็นบ้าเราจึงไปศาลกันในปี 2567 เรื่องที่น่ากลัวที่สุดกับครอบครัวผมก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ครับระหว่างที่ไปศาลกันพ่อของจำเลยท่านหนึ่งเป็นทหารยศในพลเป็นทหารยศพลตรีจากพิษณุโลกมาขึ้นศาลแทนลูกของเขาแล้วก็แบ่งเอกสารปนใหญ่ในนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับยศผลงานเครื่องราชแล้วก็บอกเราว่าเขาเนี่ยกำลังจะบรรจุเป็นองค์รักษ์ขอให้ผมกับภรรยาถอนฟ้องลูกของเขาซะมิเช่นนั้นผมจะโดนยัดคดีทางการเมืองนี่คือเรื่องในศาลนอกศาลนายพลท่านนี้ก็เคยขับรถไปที่บ้านแม่ของผมแม่ของผมถามว่าคุณเป็นใครคุณชื่ออะไรเขาก็ไม่ตอบเขาบอกเขาเป็นแฟนคลับแล้วก็ถามว่าบ้านแม่ผมราคาเท่าไหร่เอาของมาให้แล้วก็ถ่ายรูปแม่ผมเก็บไว้ภรรยาของนายพลท่านนี้ก็เคยมาดูคอนเสิร์ตผมปะปนอยู่ในกลุ่ม Open Chat คอยทักไปถามแฟนคลับผมว่าวันนี้ไปไหมวันนั้นไปไหมจนกระทั่งวันหนึ่งที่คดีในศาลนั้นเดือดสุดๆนะผมจึงต้องทักไปรีบว่าทักไปบอกแอดมินว่าปิด Open Chat ไปเลยและหลังจากนั้นผมก็ไม่ทำตารางงานเหมือนศิลปินท่านอื่นอีกเลยจนกระทั่งวันนี้เพราะไม่รู้ว่าครอบครัวนี้จะบุกมาเมื่อไหร่จำเลยท่านนี้จำเลยคนต้นเรื่องที่ปากเรื่องทุกอย่างก็ติดตามระดับรองผมเป็นเวลา10 กว่าปีแม้กระทั่งสถานที่ที่ไม่ใช่สถานที่เล่นแบบนี้ปั๊มน้ำมันที่เราแวะสนามบินที่เราไปหน้าโรงแรมที่เราพักหนักที่สุดเคยมานั่งข้างๆของตัวนี้บนเครื่องบินระหว่างที่ทำการฟ้องร้องผมลองตรวจสอบดูก็พบว่ามีการล็อกที่นั่งไว้จริงๆจากเพื่อนของเขาสมัยมหาลัยที่เป็นกล่าวของสายการบินนั้นหลังจากนั้นผมขอโทษแฟนเพลงภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานผมขอไม่รับงานที่ต้องขึ้นเครื่องบินอีกเลยในประเทศระหว่างที่เราฟ้องร้องกันผมก็ยังรับงานอยู่บ้านมีการสังคมลาดตระเวนมีงานกันหนึ่งธันวาคม66มีผู้ชายคนหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ชูมือถือขึ้นมาเป็นรูปจำเลยผมก็เลยโอเคผมขอไม่รับงานก่อนแล้วกันจนกว่าศาลจะคุ้มครองพวกเราที่น่ากลัวที่สุดผมวางปิดภรรยาผมถูกแฮ็กIGครับแล้วก็เมื่อภรรยาผมรู้ตัวเข้าไปเช็คดูข้างหลังมันจะมีข้างหลังดูได้ว่าเราทำอะไรบ้างไปดูว่าล็อกแอคเคาท์มีใครบ้างพบสิ่งที่น่าตกใจมากคือมีคนเอาIGภรรยาผมไปล็อกคนมากมายที่ภรรยาผมไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตแล้วพอภรรยาผมกดอันบล็อกทีละคนเข้าไปถามเป็นใครมาจากไหนเจอเรื่องที่น่ากลัวที่สุดทุกคนนั้นเกี่ยวข้องกับจำเลยคนนี้หมดเลยรวมถึงสามีเก่าของเขาด้วยถึงจะน่ากลัวประมาณนั้นภรรยาผมก็สู้ต่อจนวันที่30 พฤษภาคม 67เธอชนะคดีได้ด้วยการรับสารภาพของจำเลยเองแล้วเขายอมจำนวนต่อหลักฐานในชั้นสืบพยานมีการยกมือไหว้ขอโทษภรรยาผมว่าขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาและจะไม่ยุ่งกับภรรยาผมอีกมีการขอลดราคาค่าชดใช้
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจ่ายไม่ไหวภรรยาผมก็ลดให้เลย10 เท่า ขออย่างเดียว ช่วยออกจากศาลเนี่ยแล้วพูดแบบนี้นะออกไปบอกคนที่คุณหลอกเป็นเครื่องมือทั้งหลายว่าคุณโกหกเรื่องที่คุณเล่าไม่จริง แล้วเรื่องว่าคุณกับภรรยาผมได้แล้วอย่างผมบอกเช่นนั้นเขาก็ตกลงโดยเฉพาะกับแฟนคุณจำเลยท่านที่วันนั้นเหมือนถูกกีดกันไม่ให้มาเห็นความจริงของหลักฐานต่างๆในศาลไม่ให้มาเห็นเหมือนเขาที่ชิงสารภาพเพื่อไม่ให้คนเห็นว่าความจริงเป็นยังไงแล้ว คือจำเลยคนดูมีอาการโกรธเกลียดชังภรรยาผมมากแบบจะฆ่าตายให้ได้โดยที่ผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็ไม่รู้จักกันเขาก็บอกว่าได้ออกจากศาลวันที่30 พฤษภาคมอีก2 อาทิตย์โดนแขวนด่าเหมือนเดิมโดยคนแก๊งเดิมพวกผมลงรูปคู่กันแขวนด่าบอกอุบาทตุลาคมผัวมีโรคจิตบ้านมีคนประหลาดว่างๆจูงมือไปหาจิตแพทย์บ้างนะผมก็ทักเข้าไปคุณโกรธเกลียดผมเรื่องอะไรคุณทราบเรื่องในศาลไหมเขาบล็อกไอจีผมไปเลยผมติดต่อไปที่พยานฝั่งจำเลยที่เขาส่งชื่อมาเขาบอกว่าจะมาขึ้นวันที่31 พฤษภาแต่30 พฤษภาชิงรับสารภาพหายดีกว่าว่าจำเลยออกมาจากศาลพูดอะไรกับคุณเขาบอกว่าคดีจบแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาแล้วก็หายไปเลยผมติดต่อไปที่วงดนตรีวงนั้นที่เขาสังกัดอยู่เขาก็ยังปิดประตูใส่ผมเหมือนเดิมบอกว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่จริงๆผมคิดว่าคุณถูกลากมาเกี่ยวตั้งแต่เพื่อนของคุณหลอกให้คุณว่าอัดเสียงผมแล้วและป้ายห้อยคอที่คุณให้เขาในทุกๆวันมันก็คือตั๋วฟรีที่จะให้2 คนนี้มาคุกคามภรรยาผมซ้ำๆอีกจะว่าไม่เกี่ยวก็แล้วแต่จะมองผมอยากจะบอกเขาว่ามันไม่ใช่เรามโนอะไรไปศาลมีคำสั่งแล้วว่าเราเจอกันไม่ได้แล้วศาลมีคำสั่งว่าถ้า2 คนนั้นทำพฤติกรรมเช่นเดิมมีพฤติการเช่นเดิมบุกมาหลังเวทีอีกมาเจอภรรยาผมอีกศาลมีคำสั่งจำคุกทันที15 วันโดยไม่ต้องสืบสวนแล้วค่อยตั้งคดีใหม่แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงถ้าเขาใส่ป้ายห้อยคอเป็นชื่อวงคุณก็จะต้องเกี่ยวด้วยที่เราก็อยากให้คุณข้องเกี่ยวเราต่างหากที่ไม่อยากให้คุณเกี่ยวผมติดต่อมาที่เจ้าของค่ายของวงดนตรีวงนี้เป็นผู้บริหารค่ายเขาบอกภรรยาผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นผู้ชนะในคดีเพราะเราสู้กันไม่ถึงชั้นที่มีคำพิพากษาแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะไปศาลกันทำไมเมื่อคนที่ถูกกระทำฟ้องเป็นโจทย์แบกเอกสารหลักฐาน500 หน้ามาศาลฝั่งจำเลยแบกมา1 แผ่นเขียนมา2 บรรทัดเห็นปุ๊บชิงรับสารภาพออกไปบอกคนที่เขาหลอกว่าไม่ต้องห่วงเขาเคลียร์ได้แล้วคดีจบแล้วแต่ภรรยาผมที่ถูกกระทำแล้วก็สู้มาตลอดเป็นปีๆออกไปบอกไม่ได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วจะโดนฟ้องมาก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิดสถานการณ์ข้างนอกศาลแทบไม่ต่างจากก่อนที่เราจะไปศาลเลยเพิ่มเติมคือคำขู่ของท่านในคนท่านนั้นผมจึงขอใช้เวทีแห่งนี้นะครับประกาศนะครับบอกทุกคนให้ทุกคนได้ยินเอาไว้ว่าคนนั้นนะครับที่ปั่นเรื่องราวเข้าใจผิดสร้างความเกลียดชังเกี่ยวกับภรรยาผมเขายอมแพ้ไปแล้วในศาล ผมไม่รู้ว่าเขาบอกว่าอะไรแต่เขารับสารภาพในศาลไปแล้วและสัญญาว่าจะออกไปแก้ให้และทุกๆวันที่30 ของเดือนเขาชำระผ่อนค่าเสียหายให้กับภรรยาผมอยู่เดือนที่แล้วผ่อนช้าไป26 นาทีภรรยาผมสามารถไปที่กรมบังคับคดีแล้วก็บอกให้ยึดทรัพย์สินทั้งหมดในชีวิตของคนนี้ได้เลยในนาทีนี้เลยแต่เขาก็ยังไม่ทำเขาให้โอกาสคุณเสมอดังนั้นคนที่จะโพสต์ด่าผมและภรรยาผมได้มาแบบคนที่จะโพสต์ด่าภรรยาผมคนที่จะบุกรุกเข้ามาหาเรื่องภรรยาผมหลังเวทีจงทบทวนตัวเองให้ดีเพราะเราจะไม่เจรจาอีกแล้วต่อไปเราก็จะสู้กันด้วยศาลอย่างเดียวนะครับผมฝากไปถึงท่านนายพลนะครับผมเข้าใจท่านดีผมนับถือท่านที่ท่านปกป้องครอบครัวของท่านผมเองก็ทำเช่นนั้นอยู่นะครับแต่จะดีกว่านี้ถ้าหากว่าจะดีกว่านี้ไหมถ้าหากว่าท่านรักลูกท่านด้วยกันแทนที่จะรักลูกท่านด้วยกัน
มาขึ้นศาลแทนเขาและเขารอในรถบุกรุกไปบ้านแม่ผมแทนเขาท่านรักลูกของท่านด้วยการดูแลเขาอยู่ในบ้านให้เขาอยู่ที่จังหวัดไม่ให้มาหาเรื่องภรรยาผมไม่ให้ใส่ร้ายใส่ความภรรยาผมอีกและคดีที่ท่านข่มขู่ผมไว้ถ้าท่านยิงมาก็คงต้องสู้กันไปถึงวันนั้นผมคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเปิดศึกในสื่อและทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นใครสุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมและครอบครัวมาตลอด 20 ปีถ้าผมจะฝากขอบคุณครับขอบคุณครับผมว่าปรบมือให้ภรรยาผมที่สู้มาได้ตลอดเลยนะผมดีใจที่ในที่สุดผมก็ได้ปกป้องนิวนะเป็นกำลังใจให้นิวหน่อยผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมหลังจากวันนี้หรือครอบครัวผมนะครับ ผมจะบอกกับตัวโกงไว้เลยนะว่าถ้ามีอะไรกับคนในครอบครัวผมหรือผมชีวิตนี้ผมมีศัตรูคนเดียวแค่นี้ครับขอบคุณมาก